นี่คือทาเคดะ1:72และนี่คือทาเคดะ1:100ขนาดตัวลดลงแล้วคุณภาพจะลดลงไหมวันนี้ผมจะมารีวิวทาเคดะ1:100เป็นหุ่นที่มีราคาถูกสุดของค่ายโมโชทอยณตอนนี้เลยนะครับก็มีขนาดเล็กพอๆกับตัวจริงเหวยเลยนับตั้งแต่วันที่21พฤษภาคมปี2021นะครับที่มีการประกาศเปิด EP Order และ Line Progenitor Effect ที่ทยอยออกมาเรื่อยๆก็ได้รับความนิยมสูงมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโมโชทอยก็จะลงมาลุยในตลาดขนาด1:100กันแล้วไม่นับตัวจริงเหวยนะครับอันนั้นเขาไปคอลแลบกับค่ายอื่นหลายคนอาจจะไม่ได้กังวลอะไรมากมายเพราะมั่นใจในงานของทางโมโชทอยกันอยู่แล้วก็ต้องมาดูกันว่าทาเคดะตัวนี้เนี่ยจะยังรักษามาตรฐานของทางโมโชไว้ได้หรือเปล่าในคลิปนี้ผมจะทำการรีวิวและเปรียบเทียบขยับจุดต่อจุดกับตัว1:72ไปด้วยเลยนะครับว่าต่างกันตรงไหนบ้างเริ่มจากสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคือขนาดตัว1:72เนี่ยจะสูงประมาณ26เซนและตัว1:100เนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่20เซนติเมตรน้ำหนักของตัว1:72จะหนัก1กิโลและตัว1:100จะหนัก380กรัมน้ำหนักตัวเนี่ยต่างกันมากพอสมควรเลยนะครับจุดขยับที่แตกต่างอีกส่วนหนึ่งคือช่วงไหล่จะคล้ายๆการยืดออกไปจะเห็นเป็นจุดขยับข้อต่อช่วงศอกข้อต่อช่วงเข่าและข้อต่อช่วงขาสำหรับสีของตัว1:100เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยโมโชเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานและความละเอียดของการลงสีไม่มีผิดเพี้ยนไปจากตัว1:72เท่าไหร่ด้วยขนาดที่เล็กลงทำให้หุ่นต้องลดรายละเอียดลงไปและสำหรับตัว1:100พวกร่องเส้นตามตัวหุ่นต่างๆเนี่ยก็มีปรับแก้ไขเพิ่มเติมในบางจุดและส่วนด้านหลังหัวเนี่ยก็จะมีการแยกสีมาให้และรายละเอียดด้านหลังก็ยังมีน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดส่วนหัวถ้าเทียบกับของเดิมแล้วจะไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ต่างกันแค่ระบบไฟที่ใช้เป็นแบบแม่เหล็กแทนในการเปิดปิดจากเดิมจะต้องกดปุ่มที่หน้าผากแต่ก็แอบเสียดายไม่มีไฟตรงหน้าอกน่าจะเพิ่มเข้ามาให้หน่อยแล้วก็ส่วนหัวก็จะเป็นระบบไฟ2จังหวะเหมือนของตัวจริงเหวยนะครับการขยับส่วนหัวของ1:72จะขยับได้ดีกว่าในช่วงของลำคอที่ดูมีความอิสระมากกว่าสามารถโยกไปข้างหน้าและข้างหลังได้และในตัว1:100ก็ยังขยับได้ดีสามารถหมุนหัวได้ถึง90องศาและเอียงคอได้40องศาการก้มหน้าเงยหน้าก็ยังทำได้ดีไม่มีติดขัดอะไรด้านหลังหัวของตัว1:72ถ้าเราถอดด้านหลังออกมาจะเป็นการใส่ผมลงไปแต่ในตัว1:100จะเป็นการใส่ถ่านและถ่านที่เขาใช้ก็ยังเป็น AG1 2ก้อนเหมือนเดิมและระบบไฟเป็นแม่เหล็ก2จังหวะคือแบบเปิดปกติและแบบกระพริบถ้าใครสุ่มได้หัวอีกแบบอันนั้นก็สามารถเปิดไฟได้เหมือนกันในส่วนของเกาะไหล่ตัว1:72จะสามารถขยับแบบแยกชิ้นได้ส่วน1:100จะเป็นไหล่ก้อนเดียวเลยและพวกรายละเอียดต่างๆตามชั้นของขอบไหล่ก็ถูกลดทอนออกไปด้วยที่ช่วงไหล่มันถูกลดรายละเอียดลงไปพอสมควรในตัว1:72จะเป็นไหล่ขอบดำและดูมีความหนามากกว่าส่วน1:100จะเป็นไล่สีทองไล่ลงไปจนสุดขอบและดูมีความบางกว่าเล็กน้อยตรงไหล่ของตัว1:100ก็ไม่สามารถเปิดได้เหมือนกับตัว1:72เปิดไม่ได้แถมเขาก็ยังเอารายละเอียดออกไปเลยด้วยการยืดช่วงแขนตัวเก่าจะเป็นการงอด้านหน้าแล้วเมื่อเรางอมามากพอตรงด้านหลังก็จะกางออกมาเพื่อยืดระยะแขนให้ขยับได้กว้างขึ้นในตัวใหม่จะเป็นการดึงช่วงแขนออกมาเพื่อทำการขยับไปทางด้านหน้าและด้านหลังแต่ที่หลังของหุ่นจะไม่สามารถเปิดออกได้อันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ถูกเปลี่ยนออกไปในส่วนของแขนก็ยังสามารถหมุนได้360องศาเหมือนเดิมต้นแขนก็หมุนได้เหมือนตัว1:72การยกแขนตัว1:72จะยกแขนได้สูงถึง120องศาแต่ตัว1:100จะได้ประมาณ 90-100 องศาเพียงเท่านั้นการขยับข้อศอกทั้ง2ตัวขยับได้เท่ากันแต่จะมีชิ้นหนึ่งตัว1:72จะมีโชว์ให้เห็นแต่ตัว1:100เนี่ยจะตัดส่วนนี้ออกไปหลังแขนตรงนี้จำของตัวไว้ทาเคดะได้ไหมครับมันจะให้เราใส่มือใหญ่ลงไปในตัว1:72ดั้งเดิมตรงนี้เนี่ยเขาจะปิดเอาไว้แต่สามารถเอาออกมาได้แต่ตัว1:100เนี่ยเขาเอาตรงนี้ออกไปเลยไม่ปิดไว้ให้คือเปิดไว้เลยอันนี้คิดเล่นๆว่าหรือเขาจะทำผ้าเสริมมือใหญ่ออกมาขายอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันหัวเสือตรงหน้าอกมีการปรับเปลี่ยนช่วงปลายจมูกช่วงแก้มก็มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ถ้าเรามองด้านข้างดีๆจะเห็นว่าตัว1:72หัวเสือเนี่ยจะดูตั้งกว่าแต่ตัว1:100จะดูเอลงมานิดนึงและถ้ามองมุมนี้ส่วนใต้ตาของตัว1:100จะมีการปรับเพิ่มรายละเอียดเข้าไปอีกทำให้หน้าของเสือเนี่ยดูใหญ่ขึ้นแต่ตรงใต้คางกับลดดีเทลออกไปแต่ถ้าเทียบกันชัดๆเลยหัวเสือของ1:100จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าและด้านบนของหัวเสือก็มีการแก้ดีไซน์ออกมาเล็กน้อยด้านหลังนอกจากที่ตัว1:72สามารถเปิดได้แล้วก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ในตัว1:100ด้วยและมีการตัดรายละเอียดออกไปมากพอสมควรด้วยเหมือนกัน
ซึ่งเวลางอตัวจะไม่มีดีเทลเลยตรงนี้ส่วนตัวเนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะครับแต่ผมเนี่ยชอบของ1.72มากกว่าเพราะว่ามันดูดิบกว่าดูสวยกว่าแล้วก็มีรายละเอียดเยอะกว่าช่วงลำตัวของตัวเก่าเวลาทำการก้มตัวเนี่ยต้องกดกระโปรงลงไปเพราะว่ามันจะติดและกระโปรงก็เป็นแบบสปริงที่ติดมาให้เลยแต่ตัว1:100เวลาก้มตัวตรงนี้จะไม่ติดทำให้สามารถก้มตัวได้ตามปกติด้านหลังเมื่อเวลาก้มตัว1:100จะไม่มีรายละเอียดภายในเรียกว่าหายไปหมดเลยถ้าเทียบกับตัว1:72แล้วรายละเอียดตรงนี้ให้มาเต็มก็แอบน่าเสียดายที่ปรับรายละเอียดตรงนี้ไปถึงแม้จะอยู่ด้านหลังและต้องก้มตัวถึงจะเห็นแต่ก็น่าจะให้มันบ้างก็ยังดีการเอียงตัวซ้ายขวาและการหมุนช่วงลำตัวทั้ง2ตัวไม่ได้แตกต่างกันมากก็ถือว่าจุดนี้ไม่ได้มีการปรับอะไรชุดกระโปรงด้านหน้าของตัว1:72จะเป็นแบบสามเหลี่ยมชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวส่วนของตัว1:100จะถูกแยกชิ้นเป็นซ้ายและขวาและดูกว้างขึ้นอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับว่าใครจะชอบแบบไหนแต่ผมชอบแบบ1:72มากกว่ากระโปรงข้างก็จะเหมือนไหล่คือตัว1:72เนี่ยจะแยกจุดขยับมาให้ส่วนตัว1:100จะไม่แยกและลดดีเทลตามขอบออกไปแต่ที่ต้องยกให้1:100เลยคือมันมีมุมและองศาการขยับมากขึ้นเพราะเขาแก้จุดขยับตรงส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามาแต่กลับไปแอบลดรายละเอียดตรงรอบๆรูที่ติดดาบออกไปกระโปรงด้านหลังของตัว1:72จะเห็นว่าแยกชิ้นมาอิสระแต่ตัว1:100จะถูกออกแบบมาเหมือนกระโปรงด้านหน้าเลยแต่ส่วนนี้นะครับผมก็ยังชอบของตัว1:72มากกว่ามันดูมีลูกเล่นมากกว่าและดูเข้ากับหุ่นมากกว่าจุดขยับช่วงขาของตัวเก่าจะเป็นวงสวิงรูปตัว L ทำให้มีองศาการเตะสูงได้มากกว่าตัว1:100ที่เป็นแค่บอลจอยเท่านั้นดังนั้นเวลาเตะขาไปด้านหน้าจะได้แค่90องศาแต่ตัว1:72เนี่ยจะได้ถึง120เลยทีเดียวการขยับขาไปด้านหลังของทั้ง2ตัวนั้นก็ยังเหมือนกันและการยกขาไปด้านข้างจะทำได้เหมือนกันทั้ง2ตัวแต่ตัว1:100อาจจะได้ไม่เท่ากับตัวเก่าเท่าไหร่จะต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นการงอเข่าทั้ง2ตัวจะงอได้เท่ากันคือประมาณ180องศาแต่ตัวเก่าเนี่ยเวลางอเข่าต้นขาด้านหน้ามันจะเปิดออกแต่ของตัว1:100จะถูกตัดลูกเล่นตรงนี้ออกไปรายละเอียดของเท้าตรงส่วนนี้ตัวเก่าจะเป็นการยกแกนขึ้นมาและสามารถขยับได้ดีกว่าแต่ตัว1:100เนี่ยจะเป็นแบบแกนที่เป็นล็อกมาเลยใช้แค่ดันขึ้นดันลงทางด้านซ้ายและขวาของด้านข้างขาเนี่ยขยับได้อิสระกว่าตัว1:72ที่ทำเป็นชิ้นเดียวทั้งก้อนเลยแต่1:100เขาแยกชิ้นมาให้ด้านหลังขามีการปรับลดรายละเอียดออกไปเยอะพอสมควรตัว1:72จะมีส่วนที่ยกขึ้นลงได้แต่1:100จะออกแบบมาใหม่เลยแต่ถ้าขยับเท้าทั้ง2ตัวนี้ด้านหลังขายังคงทำจุดขยับได้เหมือนกันตัวเท้าในตัวเก่าจะแยกชิ้นออกมาเป็น2จุดซึ่งจะขยับได้ทั้ง2จุดการยกขึ้นลงก็สามารถทำได้หลายแบบตัว1:100ตรงนี้จะเป็นชิ้นเดียวไปเลยแต่ว่าตัว1:100เมื่อการขยับและการบิดเอนเพื่อจัดท่าตัว1:100กับทำได้ดีกว่าและสามารถทำให้หุ่นมีบาลานซ์ดีกว่าตัวฐานถ้าใครมีของจริงเหวยก็จะเหมือนกันหมดใช้รูปแบบเดียวกันจะไม่มีสัญลักษณ์ของตัวหุ่นแบบ1:72แต่จะมีป้ายชื่อมาให้แทนและที่ล็อกตัวนี้ก็จะต่างจากจริงเหวยตรงที่ว่าจริงเหวยจะเป็นเฟืองแต่ตัวนี้ทำออกมาได้ดีกว่าเวลาขยับดูนุ่มนวลกว่ามากโดยรวมตัวหุ่นทำออกมาได้ดีแม้จะลดดีเทลออกไปบางจุดแต่ก็มีบางจุดที่ถูกแก้ไขเพิ่มเติมก็ถือว่าแลกกันไปนะครับและด้วยขนาด1:100ทำให้สำหรับคนที่ชอบเก็บสเกลเล็กก็จะเหมาะมือมากกว่าแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบตัวใหญ่ๆนะครับเพราะผมเป็นคนมือใหญ่ทำให้เวลาจับตัวเล็กอาจจะไม่เต็มไม้เต็มมือสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูพวกพาร์ทอาวุธกันต่อเลยนะครับตัว1:72เขาจะมีดาบมาให้ทั้งหมด3เล่มแบ่งเป็นดาบยาว1ดาบสั้น2และตัวขวานที่สามารถถอดและปรับแต่งได้ตามที่ต้องการและตัว1:100จะมีดาบยาว1ดาบสั้น1และขวานแบบใหม่อันนี้อาวุธผมว่าเขาให้มาน้อยไปหน่อยส่วนตัวคิดว่าไม่สะใจเท่าที่ควรเมื่อเทียบรายละเอียดของตัวฝักดาบทั้ง2แบบแล้วก็มีการลดรายละเอียดลงไปเยอะพอสมควรแม้ว่าตัวขวานจะถูกออกแบบมาใหม่แต่ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเลยและยังไม่สามารถถอดตัวขวานออกมาได้อีกด้วยสำหรับผมแล้วทาเคดะ1:100ตัวนี้กับราคาขนาดนี้ผมถือว่ารับได้ไม่น่าเกลียดเกินไปแม้ว่าราคาจะถูกกว่าตัว1:72ไม่มากนักอันนี้เนี่ยผมขอให้เทียบกับราคา P นะครับเพราะตัว1:72ตอนเขาออกมาราคามันแค่ 4,000 ต้นๆเท่านั้นแต่โดยรวมรายละเอียดต่างๆที่ถูกตัดออกและลดออกไปก็จะแลกกับส่วนอื่นที่ถูกแก้ไขให้ดีกว่าตัวเก่าแต่ถ้าให้เทียบแบบจริงจังเลยจากค่ายเดียวกันขนาดเดียวกันกับจริงเหวยผมว่าตัวนี้ราคาสมเหตุสมผลมากกว่าตัวจริงเหวยนะครับเพราะว่าตัวจริงเหวยเนี่ยผมว่าราคามันแรงไปนิดแต่สำหรับใครที่พลาดตัว1:72ไปแล้วสู้ราคาปัจจุบันไม่ไหวนะครับผมก็แนะนำให้เก็บตัว1:100ตัวนี้ไปเลยดีกว่าถือว่าทดแทนกันได้ดีเลยทีเดียวและก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ